ทโดยน้ำดื่มตราสิงห์หนูโตขึ้นอยากเป็นกัปตันนักบินค่ะคุณลุงพอคุณลุงพามาที่มหาลัยรังสิตมาเห็นเครื่องบินของมหาลัยรังสิตโอ้อยากเป็นนักบินเลยรู้ไหมว่าถ้าจะเป็นนักบินจะต้องมีความรับผิดชอบสูงเพราะฉะนั้นจะต้องเรียนรู้มีความรู้มากมายจินอยากเป็นนักบินแต่จินรู้ไหมว่าเครื่องบินลำก็ใหญ่น้ำหนักก็มหาศาลจะบินขึ้นท้องฟ้าได้ยังไงจินขอเดาว่าเป็นเพราะปีกค่ะปีกเครื่องบินก็เหมือนปีกนกแต่ว่าเครื่องบินกระพือปีกไม่ได้เหมือนปีกนกแล้วเครื่องบินบินได้ยังไงเหรอคะก็ปีกของเครื่องบินถ้าหนูสังเกตดูให้ดีมันใหญ่ยาวและขณะเดียวกันด้านบนของเครื่องบินเนี่ยมันจะโค้งนูนขึ้นส่วนด้านล่างมันจะตรงเครื่องบินมีเครื่องขับให้เคลื่อนไปข้างหน้ามันก็จะไปแหวกลมที่เข้ามาเจอปีกเครื่องบินส่วนด้านบนมันก็จะวิ่งขึ้นยาวกว่าส่วนข้างล่างเพราะข้างล่างวิ่งตรงข้างบนเนี่ยอากาศก็จะเบาบางกว่าวิ่งเร็วกว่าความดันก็น้อยกว่าส่วนข้างล่างที่มันวิ่งตรงเนี่ยมันก็จะมีแรงดันสูงกว่ามันก็เลยยกปีกขึ้นพอปีกยกเครื่องบินมันก็ยกตามด้วยมันก็เลยบินได้ยังไงล่ะโอ้โหเพราะอย่างนี้แน่ๆเลยเครื่องบินถึงต้องมีปีกที่ใหญ่มากๆเลยค่ะใช่แล้วล่ะจ้ะปีกเครื่องบินเนี่ยยังเป็นที่บรรจุน้ำมันอีกด้วยนะคุณลุงคะแต่เจนสงสัยค่ะช่วงที่เครื่องบินกำลังขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดจริงไหมคะหนูก็สงสัยค่ะเวลาเครื่องบินบินอยู่ข้างบนสูงมากๆมองเห็นแต่เมฆแล้วเครื่องบินจะไม่บินชนกันเหรอคะหรือว่าจะไม่หลงทางเหรอคะสงสัยว่าลุงต้องขอให้ท่านพลอากาศเอกคทาทิพย์ซึ่งเป็นนักบินมาก่อนตอนนี้เป็นคณบดีของวิทยาลัยการบินของมหาลัยรังสิตตอบเราสองคนดีไหมดีค่ะไปทำไมเครื่องบินที่บินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยทำไมถึงไม่หลงทางล่ะคะแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีสถานีวิทยุตั้งไว้เป็นจุดๆเพื่อให้นักบินเนี่ยจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้ไม่หลงทางเพราะฉะนั้นเราก็ในเครื่องเราจะมีเครื่องวัดของเรานะฮะจะตัวหรือ2ตัวก็แล้วแต่เขาจะดูเส้นทางนี้แต่ในสมัยใหม่เนี่ยเขาใช้การนำร่องด้วยแผนที่หรือ GPS ซึ่งเราในรถเราก็มีนะฮะเราก็กำหนดเซตอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ปั๊บคอมพิวเตอร์เขาจะบอกเลยว่าไปเส้นทางนี้ต้องใช้ทิศทางเท่าไหร่เข็มแม่เหล็กเท่าไหร่แล้วก็ทุกคนจะต้องบินตามนี้กำหนดไว้เลยแต่ก็มีโอกาสที่จะหลงได้เนื่องจากว่าเครื่องวัดขัดข้องหรือว่าเครื่องสารวิทยุขัดข้องก็อาจเป็นไปได้นะแต่แล้วก็มีตัวที่เสริมหลายๆตัวซึ่งสามารถที่จะดูได้ว่าตัวไหนผิดตัวไหนถูกเพราะฉะนั้นสมัยนี้จะไม่ค่อยมีการบินหลงจริงหรือเปล่าคะช่วงที่อันตรายที่สุดคือช่วงที่บินขึ้นแล้วก็บินลงการวิ่งขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายมากที่สุดเพราะว่าในการวิ่งขึ้นมันมีสิ่งปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆมากระทบไม่ว่าจะเป็นทางวิ่งตัวเครื่องยนต์ตัวเครื่องบินหรือว่าต้นไม้อะไรต่างๆที่จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แต่การวิ่งขึ้นนั้นถ้าเผื่อเครื่องยนต์มันเสียอันนี้อันตรายมากเพราะว่ามันอาจจะไม่ขึ้นหรือว่าขึ้นไปโดยที่ไม่เต็มกำลังนะฮะหรืออาจจะตกได้แต่ถ้าเผื่อว่าเราดูว่าในการลงนั้นน่ะยังไงมันก็ต้องลงนะฮะเป็นความรับผิดชอบของนักบินที่จะต้องทำการบินให้ลงให้ได้อาจารย์คะแล้วอย่างหนูถ้าหนูอยากเป็นนักบินอย่างนี้หนูต้องทำยังไงบ้างหรอคะโอ้อย่างหนูเนี่ยสบายมากคือหนูจบม.6 แล้วเนี่ยไปสมัครที่มหาวิทยาลัยรังสิตก็เปิดรับทุกสาขาวิชาไม่ว่าจะเป็นสายศิลป์หรือสายวิทย์เนี่ยสามารถสมัครได้ถ้าเผื่อเรามีความตั้งใจจริงแล้วมีภาษาอังกฤษที่ดีหรือว่าพอใช้ได้นะก็มาสมัครเป็นนักบินได้เรารับทั้งนักบินชายและนักบินหญิงนะฮะซึ่งตามสถิติแล้วเนี่ยนักบินหญิงนักบินชายเนี่ยสามารถเป็นได้หมดแล้วก็ประสบความสำเร็จหลายๆคนขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้หนูแล้วก็น้องจินขอบคุณมากค่ะยินดีครับยินดีครับ